ว่าวจุฬาของเจ้าชายแห่งกรุงมิถิลาขาดลอยไปตกกลางทุ่งนาและคนที่เก็บว่าวนั้นได้ไม่ใช่ขุนนางไม่ใช่นางในวังแต่เป็นหญิงชาวบ้านที่ทั้งเมืองเรียกว่าแก้วหน้าหมาพระปิ่นทองอยากได้ว่าวคืนจึงรับปากนางอย่างง่ายดายว่าจะรับนางเป็นชายาสำหรับเขาคำนั้นเป็นแค่คำพูดเพื่อเอาตัวรอดแต่สำหรับแก้วมันคือคำสัตย์ของกษัตริย์เมื่อคนสูงศักดิ์คิดจะกลืนคำพูดของตัวเองหญิงที่ถูกดูถูกทั้งชีวิตจึงต้องลุกขึ้นทวงสิทธิ์ของนางและนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทำให้ทั้งกรุงมิถิลาต้องรู้ว่ารูปกายอาจถูกหัวเราะเยาะได้แต่ศักดิ์ศรีของคนไม่ควรถูกเหยียบย่ำเพียงเพราะหน้าตาในหมู่บ้านเล็กๆนอกกรุงมิถิลามีเด็กหญิงคนหนึ่งเกิดมาในครอบครัวชาวบ้านยากจนนางชื่อว่าแก้วตั้งแต่ลืมตาดูโลกแก้วก็ไม่ได้รับสายตาเอ็นดูเหมือนเด็กคนอื่นเพราะใบหน้าของนางมีรูปคล้ายม้าจนผู้คนพากันเรียกนางว่าแก้วหน้าม้าชื่อนั้นติดตัวนางมาตั้งแต่เล็กเด็กคนอื่นหัวเราะใส่ผู้ใหญ่บางคนมองนางเหมือนตัวประหลาดแม้แต่คนที่ไม่ได้เกลียดนางก็ยังมองนางด้วยความสงสารปนเวทนาแต่แก้วไม่ใช่คนอ่อนแอยิ่งถูกมองต่ำนางยิ่งรู้ว่าตัวเองต้องยืนให้ได้ด้วยขาของตัวเองนางอาจไม่มีรูปงามไม่มีฐานะไม่มีสิ่งใดให้ใครเกรงใจแต่สิ่งหนึ่งที่นางมีคือใจที่ไม่ยอมให้ใครมาลบค่าของนางง่ายๆจนวันหนึ่งเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเรื่องบังเอิญก็เกิดขึ้นพระปิ่นทองโอรสแห่งท้าวภูวดลผู้ครองกรุงมิถิลาเสด็จออกมาเล่นว่าวกับเหล่าข้าราชบริพารว่าวจุฬาของพระองค์ลอยเด่นอยู่บนฟ้าอยู่พักใหญ่ก่อนที่สายป่านจะขาดว่าวนั้นลอยไปตามลมข้ามทุ่งข้ามหมู่บ้านแล้วตกลงในที่นาของแก้วเห็นว่าวตกอยู่ตรงหน้านางรู้ทันทีว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ของชาวบ้านธรรมดาไม่นานพระปิ่นทองก็ตามมาถึงเจ้าชายหนุ่มมองแก้วด้วยสายตารังเกียจตั้งแต่แรกเห็นเขาไม่ได้ถามดีๆเพราะไม่ได้เห็นนางเป็นคนที่ควรพูดด้วยอย่างให้เกียรติเขาเพียงต้องการว่าวของตนกลับคืนให้เร็วที่สุดแต่แก้วกลับไม่ยอมคืนง่ายๆนางถามว่าถ้าอยากได้ว่าวคืนพระองค์จะให้อะไรตอบแทนเงินทองแก้วไม่เอาของมีค่าแก้วไม่สนสิ่งที่นางขอมีเพียงอย่างเดียวให้พระปิ่นทองรับนางเป็นชายาคำขอนั้นทำให้คนที่ตามพระปิ่นทองมาหัวเราะกันลั่นบางคนหัวเราะเพราะคิดว่านางไม่เจียมตัวบางคนหัวเราะเพราะไม่เคยเชื่อว่าหญิงหน้าม้าจะกล้าพูดเช่นนี้กับเจ้าชายพระปิ่นทองทั้งอายทั้งโกรธทั้งรังเกียจแต่เขายังอยากได้ว่าวคืนเขาจึงรับปากไปว่าอีกไม่กี่วันจะมารับนางเข้าวังสำหรับเขานั่นเป็นเพียงคำลวงแต่สำหรับแก้วนั่นคือคำสัญญาที่กษัตริย์ตรัสไว้แล้วนางคืนว่าวให้พระปิ่นทองด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังโดยไม่รู้เลยว่านับจากวันนั้นชีวิตของนางจะไม่ได้ต่อสู้กับแค่หน้าตาของตัวเองอีกต่อไปแต่นางจะต้องต่อสู้กับคำดูถูกของทั้งราชสำนักเวลาผ่านไปแก้วรอวันแรกนางยังยิ้มวันที่สองนางยังเชื่อแต่เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงวันที่พระปิ่นทองรับปากไว้ก็ยังไม่มีขบวนใดมารับนางไม่มีราชรถไม่มีคนจากวังไม่มีแม้แต่ข่าวมีเพียงความเงียบที่ค่อยๆตอกย้ำว่าเจ้าชายอาจไม่ได้คิดรักษาคำพูดตั้งแต่แรกตากับยายของแก้วพยายามห้ามนางทั้งสองรู้ดีว่าคนจนอย่างพวกตนไปเรียกร้องอะไรจากวังหลวงไม่ใช่เรื่องง่ายยิ่งเป็นเรื่องแต่งงานกับโอรสกษัตริย์ก็ยิ่งดูไกลเกินเอื้อมแต่แก้วไม่ยอมถอยนางไม่ได้ต้องการเป็นชายาเพราะความโลภนางต้องการให้คำพูดของคนสูงศักดิ์มีความหมายเท่ากับคำพูดของคนธรรมดาเมื่อลูกหลานร้องขอตากับยายจึงจำใจเดินทางไปยังกรุงมิถิลาเพื่อทวงคำสัญญาแทนแก้วในท้องพระโรงท้าวภูวดลทรงรับฟังเรื่องนี้ด้วยความตกพระทัยหญิงหน้าม้าชาวบ้านคนหนึ่งอ้างว่าพระปิ่นทองให้สัญญาว่าจะรับเป็นชายาเรื่องเช่นนี้ย่อมทำให้ทั้งราชสำนักเสียหน้าพระปิ่นทองปฏิเสธด้วยความอับอายเขาพยายามทำให้เรื่องนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องตลกของหญิงบ้านป่าที่คิดเกินฐานะแต่ตากับยายยืนยันว่า
แก้วไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมานางรอครบกำหนดแล้วจึงให้พวกตนมาทวงท้าวภูวดลทรงไม่พอพระทัยแต่ก็ทรงรู้ดีว่าคำพูดของเจ้าชายไม่ใช่ของเล่นหากปล่อยให้พระปิ่นทองผิดคำโดยไม่มีความรับผิดชอบเกียรติของราชวงศ์ก็จะถูกตั้งคำถามพระมเหสีเองก็ทัดทานว่าไม่ควรแก้ปัญหานี้ด้วยการขับไล่หรือฆ่าคนที่มาทวงความจริงสุดท้ายราชสำนักจึงจำต้องรับแก้วเข้าวังแต่การรับนั้นไม่ใช่การยอมรับด้วยใจแก้วไม่ได้ถูกพาไปอยู่ในตำหนักอย่างสมเกียรตินางถูกแยกไปอยู่ท้ายวังถูกใช้ให้ทำงานในโรงครัวและถูกมองเป็นเรื่องน่าอับอายที่ทุกคนอยากซ่อนให้พ้นสายตาทุกวันแก้วต้องได้ยินเสียงหัวเราะทุกคืนนางต้องหลับไปพร้อมคำดูถูกแต่แก้วไม่เคยลืมว่านางไม่ได้เข้าวังมาเพื่อขอความเมตตานางเข้ามาเพื่อให้คนที่ผิดสัญญารู้ว่าคนหน้าม้าก็มีหัวใจและหัวใจนั้นจำความอายุติธรรมได้ดียิ่งแก้วอยู่ในวังนานเท่าไหร่พระปิ่นทองก็ยิ่งอึดอัดมากขึ้นเท่านั้นสำหรับพระองค์แก้วไม่ใช่ชายาไม่ใช่คนที่ควรอยู่ใกล้แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าพระองค์เคยพูดคำหนึ่งออกไปเพราะความมักง่ายแล้วคำพูดนั้นกลับย้อนมาผูกมัดชีวิตของตนเองท้าวภูวดลเองก็ไม่อยากให้ราชวงศ์ต้องมีสะใภ้ที่ถูกทั้งเมืองหัวเราะเยาะจึงเกิดแผนหนึ่งขึ้นในราชสำนักไม่ใช่แผนฆ่าอย่างเปิดเผยแต่เป็นแผนที่ดูเหมือนคำสั่งอันชอบธรรมท้าวภูวดลมีรับสั่งให้แก้วไปนำศิลาพระสุเมนกลับมายังกรุงมิถิลามันคือภารกิจที่คนธรรมดาไม่มีทางทำสำเร็จพระสุเมนอยู่ไกลเกินมนุษย์ธรรมดาจะไปถึงหนทางเต็มไปด้วยป่าลึกสัตว์ร้ายพูดผีและอำนาจลี้ลับหากแก้วไปแล้วไม่กลับมาราชสำนักก็ไม่ต้องรับผิดหากนางตายกลางทางทุกอย่างก็จบลงเงียบๆพระปิ่นทองรับรู้แผนนี้และไม่ได้ห้ามตรงกันข้ามเขากลับมองว่ามันเป็นทางออกที่เหมาะที่สุดแก้วถูกเรียกไปยังท้องพระโรงนางยืนฟังคำสั่งนั้นนิ่งๆไม่มีเสียงร้องไห้ไม่มีการขอชีวิตไม่มีคำถามว่าทำไมนางต้องไปเพราะนางรู้คำตอบอยู่แล้วคนเหล่านี้ไม่ได้ต้องการศิลาพวกเขาต้องการให้นางหายไปแก้วก้มลงรับคำโดยไม่หันกลับมามองคนในราชสำนักบางคนหัวเราะเบาๆเพราะเชื่อว่าไม่มีวันได้เห็นนางกลับมาอีกแต่พวกเขายังไม่รู้ว่าคนที่ถูกเหยียดมาทั้งชีวิตมักเดินผ่านความกลัวมาไกลกว่าคนที่เกิดมาในวังมากนักแก้วออกเดินทางเพียงลำพังเส้นทางสู่เขาพระสุเมนไม่ใช่ทางที่คนธรรมดาจะรู้จักนางเดินผ่านป่าผ่านเขาผ่านลำธารและผ่านคืนที่มืดจนไม่รู้ว่าตนเองจะรอดถึงเช้าหรือไม่หลายครั้งนางเหนื่อยจนแทบหมดแรงหลายครั้งนางคิดถึงบ้านแต่ทุกครั้งที่ใจเริ่มไหวคำดูถูกในท้องพระโรงก็ย้อนกลับมาในความทรงจำนางจึงเดินต่อไม่ใช่เพราะอยากได้ความรักจากพระปิ่นทองเพียงอย่างเดียวแต่เพราะนางไม่ต้องการให้ใครใช้ความอัปลักษณ์ของนางเป็นเหตุผลในการทำลายศักดิ์ศรีของนางอีกในที่สุดแก้วก็หลงเข้าไปในเขตป่าเล้นลับและได้พบอาสมของพระฤาษีผู้หนึ่งพระฤาษีไม่ได้ตกใจเมื่อเห็นใบหน้าของนางไม่ได้หัวเราะไม่ได้ถามว่านางเป็นตัวอะไรกันแน่ท่านเพียงมองนางอยู่นานแล้วกล่าวว่ารูปที่คนเห็นไม่ใช่ทั้งหมดของคนคนหนึ่งแก้วจึงเล่าเรื่องของตนให้ฟังเล่าเรื่องว่าวเล่าเรื่องคำสัญญาเล่าเรื่องที่ถูกเหยียดในวังและเล่าถึงภารกิจศิลาพระสุเมนที่ทุกคนหวังให้นางตายพระฤาษีฟังจนจบแล้วเห็นว่าหญิงผู้นี้ไม่ได้มาเพราะโลภไม่ได้มาเพราะอยากเอาชนะใครด้วยความพยาบาทแต่มาเพราะต้องการพิสูจน์คุณค่าของตัวเองด้วยความเมตตาท่านจึงสอนมนต์ถอดรูปให้แก้วเมื่อมนต์นั้นสำแดงผลรูปหน้าม้าที่ทุกคนเคยเห็นก็ค่อยๆหลุดออกเผยให้เห็นหญิงงามที่ซ่อนอยู่ภายในแก้วตกใจเมื่อได้เห็นเงาของตนเองนางไม่เคยคิดว่าภายใต้รูปที่ถูกคนดูถูกมาตลอดจะมีใบหน้าอีกใบหนึ่งซ่อนอยู่แต่นางก็เข้าใจทันทีว่าความงามนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้ชีวิตนางมีค่าเพราะก่อนที่จะงามนางก็มีค่าอยู่แล้วพระฤาษีมอบของวิเศษให้นางอีก2 สิ่งเรือเหาะที่จะพานางข้ามหนทางไกลเกินมนุษย์และมีดอิโต้ศักดิ์สิทธิ์
ที่ใช้ตัดสิ่งกีดขวางและปราบอันตรายระหว่างทาง ก่อนออกเดินทางพระฤาษีเตือนแก้วว่าของวิเศษอาจช่วยให้นางไปถึงเป้าหมายแต่สิ่งที่จะทำให้นางไม่หลงทางคือใจของนางเองแก้วสวมรูปหน้าม้ากลับคืนเก็บความจริงเรื่องรูปงามไว้กับตัวแล้วขึ้นเรือเหาะมุ่งหน้าไปยังเขาพระสุเมนเรือเหาะพาแก้วขึ้นเหนือป่าผ่านภูเขาผ่านเมฆและผ่านดินแดนที่นางไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นด้วยตาตัวเองระหว่างทางนางพบอุปสรรคมากมายมีทั้งสัตว์หิมพานต์ที่ขวางทางมีทั้งเขตลี้ลับที่ไม่ยอมให้คนธรรมดาผ่านมีทั้งความกลัวที่กลับมาเยือนนางในเวลาที่ต้องตัดสินใจแต่ครั้งนี้แก้วไม่ได้มีเพียงความดื้อดึงเหมือนเมื่อก่อนนางมีสติมีของวิเศษและมีความเข้าใจใหม่ว่าตัวเองไม่ได้เป็นเพียงหญิงที่ถูกโลกแกล้งแต่เป็นคนที่มีสิทธิ์กำหนดทางเดินของตนเองเมื่อถึงเขาพระสุเมนแก้วจึงใช้มีดอิโต้ศักดิ์สิทธิ์ตัดศิลาวิเศษออกมาไม่ใช่ด้วยความอวดเก่งแต่ด้วยความตั้งใจจะกลับไปยืนต่อหน้าคนที่คิดว่านางไม่มีวันทำสำเร็จจากนั้นนางนำศิลาพระสุเมนขึ้นเรือเหาะและเดินทางกลับกรุงมิถิลาวันที่แก้วกลับมาถึงวังทุกคนแทบไม่เชื่อสายตาหญิงหน้าม้าที่ถูกส่งไปตายกลับยืนอยู่หน้าท้องพระโรงพร้อมศิลาวิเศษตากับยายของนางร้องไห้ด้วยความโล่งใจคนในวังที่เคยหัวเราะนางต่างเงียบลงท้าวภูวดลทอดพระเนตรศิลาแล้วพูดไม่ออกพระปิ่นทองยิ่งหน้าซีดกว่าใครเพราะความล้มเหลวของแผนครั้งนี้ทำให้เขาไม่มีทางปฏิเสธได้เหมือนเดิมแก้วไม่ได้โวยวายไม่ได้เยาะเย้ยนางเพียงถวายศิลาตามคำสั่งแล้วรอฟังว่าครั้งนี้ราชสำนักจะรักษาคำพูดหรือไม่แต่คนที่คิดไม่รักษาสัญญาตั้งแต่แรกมักหาทางหนีจากสัญญาได้เสมอท้าวภูวดลตรัสเลี่ยงว่าต้องรอฤกษ์ต้องจัดพิธีต้องดูความเหมาะสมพระปิ่นทองนิ่งเงียบและในความเงียบนั้นแก้วก็เริ่มเข้าใจว่าต่อให้นางยกเขาทั้งลูกกลับมาคนที่ตั้งใจดูถูกนางก็ยังหาข้ออ้างใหม่ได้อยู่ดีชัยชนะของแก้วในวันนั้นจึงไม่ใช่การได้เป็นชายาแต่คือการทำให้ทั้งวังรู้ว่าหญิงที่พวกเขามองว่าไร้ค่าสามารถทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำได้สำเร็จหลังจากแก้วนำศิลาพระสุเมนกลับมาได้พระปิ่นทองก็ยิ่งรู้สึกเหมือนถูกต้อนจนมุมเขาไม่อยากรับแก้วเป็นชายาไม่อยากยอมรับว่าหญิงที่เขาเคยรังเกียจกลับมีความสามารถเหนือกว่าคนทั้งวังและที่สำคัญเขาไม่อยากให้ทั้งเมืองจดจำว่าเขาเคยผิดคำพูดกับหญิงชาวบ้านคนหนึ่งไม่นานหลังจากนั้นข่าวใหม่ก็แพร่ไปในวังพระปิ่นทองจะเสด็จไปเมืองโรมวิถีเหตุผลที่ประกาศออกมาคือการเจริญสัมพันธไมตรีแต่คนที่อยู่ใกล้เรื่องรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้คือการหนียิ่งกว่านั้นยังมีข่าวว่าที่เมืองโรมวิถีมีเจ้าหญิงนามทัศมาลีผู้เหมาะสมกับพระปิ่นทองทั้งชาติกำเนิดรูปโฉมและฐานะทุกอย่างชัดขึ้นเรื่อยๆแก้วถูกทิ้งไว้อีกครั้งครั้งแรกพระปิ่นทองผิดคำหลังได้ว่าวคืนครั้งที่สองราชสำนักส่งนางไปตายด้วยภารถิตศิลาพระสุเมนและครั้งนี้เมื่อแก้วกลับมาพร้อมชัยชนะพวกเขากลับเลือกจะหนีไปหาสัญญาใหม่ที่งดงามกว่าในสายตาของคนทั้งเมืองคืนก่อนขบวนจะออกเดินทางแก้วยืนมองวังมิถิลาเงียบๆนางมิได้ร้องไห้เสียงดังมิได้ตะโกนสาปแช่งแต่น้ำตาของนางค่อยๆไหลออกมาเพราะครั้งนี้นางมิได้เจ็บเพียงเพราะถูกคนรักปฏิเสธนางเจ็บเพราะได้เห็นชัดว่าสำหรับคนบางคนต่อให้เราพิสูจน์ตัวเองมากเพียงใดเขาก็ยังเลือกมองเราอย่างเดิมแต่ความเจ็บครั้งนี้ต่างจากทุกครั้งมันมิได้ทำให้นางอ่อนแอลงมันทำให้นางตาสว่างแก้วรู้แล้วว่าหากนางยังรอให้พระปิ่นทองเป็นฝ่ายมอบศักดิ์ศรีให้นางจะต้องรอไปทั้งชีวิตศักดิ์ศรีของนางต้องถูกทวงคืนด้วยมือของนางเองเมื่อรุ่งสางมาถึงขบวนของพระปิ่นทองก็ออกจากกรุงมิถิลา
มุ่งหน้าไปยังเมืองโรมวิถี แก้วมองขบวนนั้นจากที่ไกลๆแล้วตัดสินใจอย่างเงียบๆว่า เรื่องนี้ยังไม่จบ นางไม่ได้จะตามไปเพื่ออ้อนวอนไม่ได้จะตามไปเพื่อขอความรัก แต่นางจะตามไปเพื่อให้พระปิ่นทองและทุกคนที่ดูถูกนางได้รู้ว่าคำสัญญาที่เอ่ยออกมาแล้วไม่ใช่สิ่งที่จะโยนทิ้งได้เพียงเพราะคนฟังเป็นหญิงหน้าม้า และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางที่แก้วจะไม่ได้ต่อสู้เพื่อให้ใครรักนางเท่านั้น แต่นางจะต่อสู้เพื่อให้โลกยอมรับว่าคนที่ถูกมองต่ำที่สุดก็มีสิทธิ์ยืนอย่างสง่างามที่สุดได้เช่นกัน ปฐมบทของแก้วหน้าม้าไม่ใช่เพียงเรื่องของหญิงอัปลักษณ์ที่อยากได้เจ้าชายเป็นสามี แต่มันคือเรื่องของคำสัญญา ศักดิ์ศรีและการตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก พระปิ่นทองพูดคำหนึ่งออกไปเพื่อเอาว่าวคืน แต่แก้วถือคำนั้นเป็นคำสัตย์ราชสำนักพยายามกำจัดนางด้วยภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ แต่นางกลับเดินทางไปจนถึงเขาพระสุเมนได้พบพระฤาษีได้ของวิเศษและนำศิลากลับมาได้สำเร็จ สิ่งที่แก้วพิสูจน์ในตอนนี้ไม่ใช่ว่านางงามแค่ไหนเมื่อถอดรูป แต่คือก่อนที่ใครจะเห็นความงามนั้นนางก็มีความกล้ามีความอดทนและมีคุณค่าพอจะยืนต่อหน้าทั้งราชสำนักแล้ว เรื่องราวของแก้วหน้าม้ายังไม่จบเพียงเท่านี้เมื่อพระปิ่นทองหนีไปเมืองโรมวิถีและเจ้าหญิงทัศมาลีกำลังจะเข้ามาเป็นเงาใหม่ในชีวิตของเขาแก้วจึงต้องตัดสินใจว่าจะตามไปทวงสัญญาหรือทวงศักดิ์ศรีของตนเองกลับคืนหากเรื่องราวของหญิงที่ถูกดูถูกทั้งชีวิตแต่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาทำให้คุณอยากติดตามต่อฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้เพื่อเดินทางต่อไปกับแก้วหน้าม้าในตอนหน้าครับ